ไปเริ่มต้นกันกับความเคลื่อนไหวของสเปนไอร์แลนด์แล้วก็นอร์เวย์นะครับได้มีการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าปาเลสไตน์นั้นเป็นรัฐเอกราชทำให้ปาเลสไตน์ในวันนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นรัฐเอกราชแล้วเนี่ย146 ประเทศจากสมาชิกสหประชาชาติทั้งสิ้น193 ประเทศนะครับทางด้านพิลาอาเลเกรียโฆษกรัฐบาลสเปนออกแถลงการระบุว่านี่เป็นวันประวัติศาสตร์ในการลงนามตัดสินใจรับรองรัฐปาเลสไตน์ที่รัฐบาลสเปนนำมาใช้ร่วมกับไอร์แลนด์และนอร์เวย์มีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือช่วยให้ชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์บรรลุสันติภาพในขณะที่โฮเซมานูเอลอัลบาเรสรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนก็บอกว่ารัฐบาลสเปนรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการโดยตอนนี้มีมากกว่า140 ประเทศที่ยอมรับปาเลสไตน์แล้วนี่เป็นวิธีเดียวที่จะตระหนักถึงวิธีการแก้ปัญหาของเราทุกคนยอมรับความเป็นไปได้ที่จะบรรลุอนาคตแห่งสันติภาพคือรัฐปาเลสไตน์ที่อยู่ร่วมกันเคียงข้างกับรัฐอิสราเอลอย่างสันติและก็มั่นคงในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีไซมอนแฮร์ริสของไอร์แลนด์นั้นก็บอกว่ายอมรับอย่างเป็นทางการต่อรัฐปาเลสไตน์วันนี้เป็นการกระทำที่มีคุณค่าทางการเมืองและเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังตนหวังว่ามันจะเป็นการส่งข้อความแห่งความหวังแก่ชาวปาเลสไตน์ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของพวกเขาไอร์แลนด์จะยืนหยัดเคียงข้างพวกเขามันเป็นการแสดงออกถึงมุมมองของเราที่ว่าปาเลสไตน์ควรจะสามารถพิสูจน์สิทธิ์โดยสมบูรณ์ของรัฐรวมถึงตัดสินใจด้วยได้ตัวเองยอมรับรัฐอิสราเอลมานานแล้วบอกว่าเราเนี่ยยอมรับรัฐอิสราเอลมานานแล้วพร้อมสิทธิ์ของนี้เนี่ยมันจะดำรงต่อแล้วก็ส่งมอบให้กับรัฐปาเลสไตน์ด้วยส่วนทางด้านเอสเพนบาสไอเดรัฐมนตรีต่างประเทศนอร์เวย์ก็ออกแถลงการนะครับบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างนอร์เวย์และก็ปาเลสไตน์ในขณะที่ประเทศยอมรับรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการเป็นเวลากว่า30 ปีแล้วที่นอร์เวย์เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่เข้มแข็งที่สุดสำหรับรัฐปาเลสไตน์ตนมั่นใจว่ารัฐปาเลสไตน์นั้นจะดำเนินการปฏิรูปและก็วางรากฐานสำหรับการปกครองทั้งในส่วนของเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาหลังการหยุดยิงขณะที่ประชาคมระหว่างประเทศก็ต้องเพิ่มการสนับสนุนการเมืองเศรษฐกิจเพื่อปาเลสไตน์ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา2 รัฐนะครับซึ่งการตัดสินใจของสเปนไอร์แลนด์และนอร์เวย์ในการรับรองรัฐปาเลสไตน์ให้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการนั้นทำให้วันนี้ปาเลสไตน์ได้รับการยอมรับเป็นรัฐเอกราชแล้ว146 ประเทศจากทั้งสิ้น193 ประเทศครับเรียกว่าการตัดสินใจของสเปนนอร์เวย์แล้วก็ไอร์แลนด์นะคะเป็นการจุดชนวนโต้เถียงอย่างกว้างขวางค่ะแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยทั้ง3 ชาติมองว่านี่จะเป็นเรื่องของเชิงสัญลักษณ์ในการกระตุ้นให้ประเทศฝั่งยุโรปนะรวมไปถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอมรับถึงประเด็นเรื่องนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางการของสหรัฐอเมริกาแล้วก็บรรดาชาติตะวันตกออกมาพูดถึงนะคะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของกระบวนการในการยอมรับรัฐปาเลสไตน์เนี่ยเขาเห็นด้วยแต่ว่ายังไม่ใช่ณตอนนี้อย่างเช่นผู้นำของฝรั่งเศสค่ะเอมานูเอลมาครงเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการรับรองความเป็นรัฐของปาเลสไตน์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หัวข้อต้องห้ามของฝรั่งเศสแต่ว่าควรมีการดำเนินการในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ฝรั่งเศสเองนั้นก็พร้อมเต็มที่สำหรับการรับรองรัฐปาเลสไตน์แต่ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในตอนนี้โดยเฉพาะท้ายที่สุดแล้วควรที่จะมีการพูดคุยทางการทูตกันก่อนค่ะครับสำหรับเรื่องของประวัติศาสตร์ของปาเลสไตน์และก็การยอมรับของประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยครับรวมถึงสหประชาชาติมีการสรุปกันออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าในปี 1947 หรือว่าพศ 2490 สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้รับรองข้อมติที่ 181 เพื่อยุติอานัตของอังกฤษสำหรับปาเลสไตน์ซึ่งออกโดยสันนิบาตแห่งชาติตั้งแต่ปี 1922 นะครับภายใต้การตัดสินใจของสหประชาชาติทำให้มีรัฐเอกราช2 รัฐได้แก่ยิวและก็อาหรับซึ่งตามการตัดสินใจของสหประชาชาติชาวอาหรับได้รับพื้นที่ประมาณ 42% หรือประมาณ 11,000 ตารางกิโลเมตรและชาวยิวได้รับพื้นที่ 56% หรือประมาณ 14,000 ตารางกิโลเมตรทั้งนี้กรุงเยรูซาเล็มซึ่งครอบครองพื้นที่อยู่ 2% ก็ได้รับสถานะพิเศษระหว่างประเทศจากนั้นในเดือนพฤษภาคมปี 1948 มีการสถาปนารัฐอิสราเอลขึ้นมาและในปี 1949 รัฐอิสราเอลได้รับการยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลกและได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติฐานะสมาชิกลำดับที่ 59ทั้งนี้สงครามอาหรับและอิสราเอลส่งผลให้อิสราเอลพยายามเพิ่มอาณาเขตของตนด้วยการยึดครองดินแดนเกือบทั้งหมดของชาวปาเลสไตน์ขณะที่ส่วนของปาเลสไตน์นั้นก็ขาดสถาบันทางการเมืองมานานรวมถึงขาดความเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับตนเองจนกระทั่งปี 1964 องค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือว่า PLO ก็ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของชาวปาเลสไตน์และในช่วงปลายทศวรรษ 1960 ก็กลายเป็นแกนหลักของขบวนการระดับชาติและต่อมา 1974 ประเทศอาหรับและสหประชาชาติก็ให้การยอมรับเป็นตัวแทนที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวของชาวปาเลสไตน์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ก็ได้รับสถานะผู้สังเกตการณ์ที่สหประชาชาติในฐานะหน่วยงานที่ไม่ใช่รัฐจนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนปี 1988 ชาวปาเลสไตน์ได้ประกาศสถาปนารัฐปาเลสไตน์
โดยมีกรุงเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวงมาตรการนี้ถือเป็นการแสดงสัญลักษณ์เนื่องจากว่าองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ได้ควบคุมดินแดนใดๆอย่างไรก็ดีมากกว่า80ประเทศก็ได้ทยอยเริ่มประกาศรับรองปาเลสไตน์เป็นรัฐต่อมาในปี2011ครับปาเลสไตน์ก็สมัครเข้าไปร่วมสหประชาชาติในฐานะสมาชิกเต็มตัวแต่ในเวลานั้นปาเลสไตน์ไม่ได้รับการสนับสนุนจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแต่อย่างใดการรับมติที่67/1991นะครับโดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่29พฤศจิกายนปี2012ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับรัฐปาเลสไตน์ก็คือว่าปาเลสไตน์นั้นได้รับฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์ที่สหประชาชาติโดยการตัดสินใจดังกล่าวได้รับการอนุมัติโดยคะแนนเสียงของประเทศ138ประเทศงดออกเสียง41ประเทศและ9ประเทศเช่นสหรัฐและอิสราเอลนั้นไม่เห็นด้วยจากนั้นปาเลสไตน์ก็ได้ก่อตั้งองค์กรปกครองตนเองและก่อตั้งหน่วยงานแห่งชาติปาเลสไตน์โดยมีราบัลเลาะเป็นเมืองหลวงชั่วคราวและตั้งแต่เดือนมกราคมปี2013เอกสารอย่างเป็นทางการของปาเลสไตน์ก็ได้มีการใช้ชื่อว่ารัฐปาเลสไตน์ในขณะที่หัวหน้าของหน่วยงานแห่งชาติปาเลสไตน์ก็เริ่มถูกเรียกว่าประธานาธิบดีแห่งรัฐปาเลสไตน์นับแต่นั้นมาครับเอาละค่ะจากเรื่องของประเด็นนะคะการรับรองของ3ชาติตะวันตกเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องดูว่าทางการของสหรัฐแล้วก็ฝั่งสหภาพยุโรปนั้นจะมองอย่างไรบ้างแต่ว่าอีกประเด็นเรื่องหนึ่งจะเห็นว่าทางฝั่งของแคนาดาเองเนี่ยมีการเรียกร้องให้มีการยุติการยิงมาโดยตลอดโดยเฉพาะในเวทีของสหประชาชาติแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโครงการในการออกวีซ่านะคะให้กับญาติของพลเมืองแคนาดาที่อยู่ในฉนวนกาซาอย่างปลายปีที่แล้วเนี่ยเขามีการอนุญาตให้สำหรับผู้ที่พำนักชั่วคราวพิเศษแก่ฉนวนกาซาเนี่ย 1,000 คนปรากฏว่าล่าสุดนี้นะคะมีการแถลงการเพิ่มเติมโดยมาร์คมิลเลอร์รัฐมนตรีกระทรวงตรวจคนเข้าเมืองแคนาดาระบุถ้อยแถลงนะคะว่าแคนาดามีการประกาศออกวีซ่าให้แก่พลเมืองกาซาณตอนนี้ขยายขึ้น5เท่าก็คือตอนนี้ 5,000 คนมากกว่าที่เคยมีการรับปากเอาไว้ขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะที่มีการพูดถึงเรื่องของศาลโลกเนี่ยมีการสั่งให้อิสราเอลยุติการโจมตีไปที่ฉนวนกาซารวมไปถึงเมืองราฟาทางด้านของแคนาดาเองเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างยิ่งกับการปฏิบัติการแล้วก็มีการย้ำจุดยืนของแคนาดาว่าไม่มีการสนับสนุนให้กองกำลังอิสราเอลนั้นจู่โจมไปที่เมืองราฟาแล้วก็มีการเรียกร้องว่าควรที่จะต้องมีการหยุดยิงโดยทันทีค่ะครับในขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC นั้นเตรียมเปิดประชุมฉุกเฉินนะครับเพื่อหารือด่วนจากเหตุกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแก่ค่ายผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาทางใต้สุดของฉนวนกาซาเมื่อวันที่26พฤษภาคมทำให้มีผู้เสียชีวิต45คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กและก็ผู้หญิงหลังเกิดเหตุนั้นกองทัพอิสราเอลอ้างว่าปฏิบัติการโจมตีดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่ฐานปฏิบัติการฮามาสที่ยิงจรวดโจมตีกรุงเทลอาวีฟด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแถลงต่อสภาว่าเป็นความผิดพลาดและรับปากจะสอบสวนแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับเมื่อวันที่27พฤษภาคมกองทัพอิสราเอลก็ยังเดินหน้าโจมตีราฟาซ้ำอีกท่ามกลางเสียงประณามของนานาชาติและเรียกร้องอิสราเอลให้ยุติการโจมตีราฟาทางด้านมาร์ตินกริฟฟิธผู้อำนวยการด้านมนุษยชนของสหประชาชาติก็ออกแถลงการตำหนิการทิ้งระเบิดใส่เต็นท์ผู้ลี้ภัยว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ขณะที่บรรดาชาติอาหรับรวมทั้งทูเคียอียิปต์กาตาร์เรียกการโจมตีของอิสราเอลว่าเป็นการสังหารหมู่และการกระทำที่จงใจครับ